คุณเคยสงสัยไหมครับว่าภายใต้รอยยิ้มของคนรอบข้างซ่อนอะไรไว้ คนใจบุญอาจเป็นปีศาจ คนเงียบขรึมอาจเป็นฆาตกร มนุษย์เราสวมหน้ากากเข้าหากันตลอดเวลา แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีใครคนหนึ่งสามารถกระชากหน้ากากเหล่านั้นออกมาได้เพียงแค่ตวัดปลายผู้กันวันนี้ช่องรู้ดูลองจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของจิตรกรผู้ได้รับพรสวรรค์ที่น่าสาปแช่งบทเรียนราคาแพงของการมองทะลุจิตใจคนที่อาจจะทำให้คุณไม่กล้าตัดสินใครอีกเลยตลอดชีวิตกวินเป็นจิตรกรฝีมือดีแต่ตกอับเพราะเขาเป็นคนขวางโลกเขาเกลียดสังคมจอมปลอมเกลียดเศรษฐีที่แสร้งทำตัวใจบุญเกลียดคู่รักที่สร้างภาพลงโซเชียลเขาเชื่อเสมอว่าทุกคนโกหกความหมกมุ่นที่จะเปิดโปงความเน่าเฟะของสังคมนำพาเขาไปพบกับร้านขายของเก่าลึกลับเขาได้ผู้กันด้ามหนึ่งมาผู้กันที่ทำจากขนของสัตว์ที่ไม่มีใครรู้จักคนขายบอกเขาว่าผู้กันนี้ไม่ใช่อารมณ์วาดแต่ใช้ความจริงวาดมันจะปรากฏภาพเนื้อแท้ของสิ่งที่ถูกวาดไม่ใช่สิ่งที่ตาเห็นกวินแสแยยิ้มนี่คือสิ่งที่เขาตามหามาตลอดกวินเริ่มรับจ้างวาดภาพเหมือนลูกค้าคนแรกคือนักการเมืองชื่อดังที่ใครๆก็รักกวินลงมือวาดด้วยความตั้งใจแต่เมื่อผู้กันแตะผ้าใบสีที่ป้ายลงไปกลับบิดเบี้ยวภาพที่ออกมาไม่ใช่ชายวัยกลางคนใจดีแต่เป็นงูพิษที่พันรอบไมโครโฟนลูกค้าโกรธจัดและไล่เขาออกไปแต่กวินกลับหัวเราะชอบใจเพราะวันรุ่งขึ้นข่าวออกว่านักการเมืองคนนั้นถูกจับคดีฉ้อโกงประชาชนกวินเริ่มสนุกเขาวาดดาราสาวสวยแต่ภาพออกมาเป็นหุ่นเชิดไม้เก่าๆที่กลวงโบเขาวาดนายแพทย์ผู้ใจบุญแต่ภาพออกมาเป็นปีศาจถือมีดที่เย็นชาเขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระเจ้าผู้ถือครองความจริงเพียงหนึ่งเดียวเขาเริ่มมองทุกคนเป็นตัวประหลาดหมดยกเว้นคนเดียวคือลินแฟนสาวของเขายิ่งกวินใช้ผู้กันวิเศษมากเท่าไหร่จิตใจเขายิ่งมืดมนเขาเริ่มไม่กล้ามองหน้าใครเพราะกลัวจะเห็นความอัปลักษณ์ที่ซ่อนอยู่เขาขังตัวเองอยู่ในห้องมืดลินพยายามเข้ามาปลอบใจแต่กวินกลับผลักไสเธอในใจลึกๆกวินเริ่มระแวงลินแสนดีกับผมขนาดนี้เนื้อแท้เธอต้องน่ากลัวแน่ๆเธออาจจะเป็นแมงมุมแม่ไม้ดำที่รอวันกินผมหรือเปล่าความสงสัยกัดกินใจจนในที่สุดกวินตัดสินใจทำสิ่งที่โหดร้ายที่สุดเขาแอบผสมสีในคืนที่ลินหลับเขาจะวาดรูปเธอเพื่อดูท่าแท้ของคนที่เขารักกวินตวัดผู้กันด้วยความกลัวเขาเตรียมใจจะเห็นปีศาจแต่เมื่อภาพเสร็จสมบูรณ์เขากลับต้องตะลึงภาพบนผ้าใบไม่ใช่สัตว์ร้ายไม่ใช่ผีแต่เป็นภาพของลินในสภาพมนุษย์ปกติที่ตามตัวเต็มไปด้วยบาดแผลรอยฟกช้ำและมีโซ่ตรวนล่ามที่คอโซ่ตรวนที่เขียนชื่อว่ากวินธาตุแท้ของลินคือผู้ถูกทำร้ายจากความระแวงของเขาเองกวินมือสั่นผู้กันร่วงหลุดมือเขาเพิ่งรู้ตัวว่าความจริงไม่ได้มีแต่ความชั่วร้ายแต่มีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ด้วยทันใดนั้นสายตาของเขาเหลือไปเห็นกระจกเงาบานใหญ่ที่มุมห้องเขาตัดสินใจหยิบผู้กันขึ้นมาอีกครั้งแล้ววาดตัวเองลงบนกระจกเขาอยากรู้ว่าคนที่เที่ยวตัดสินคนอื่นอย่างเขาเนื้อแท้เป็นตัวอะไรภาพสะท้อนในกระจกเริ่มเปลี่ยนรูปร่างมันไม่ใช่คนมันคือก้อนเนื้อสีดำขนาดใหญ่ที่ไม่มีตาไม่มีหูแต่มีแต่ปากขนาดมหึมาที่คอยตะโกนด่าทอผู้อื่นกวินกรีดร้องเขาไม่ใช่ฮีโร่ผู้พดุงความจริงเขาคือปีศาจแห่งอคติที่น่ารังเกียจที่สุดกวินทำลายผู้กันนั้นทิ้งเขาเลือกวาดรูปเพื่อจับผิดผู้คนแต่หันกลับมาวาดรูปเพื่อเยียวยาแทนคุณผู้ฟังครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมองหาแต่ข้อเสียของคนอื่นไม่ได้ทำให้เราดูฉลาดขึ้นแต่มันสะท้อนว่าจิตใจของเราต่างหากที่กำลังป่วยในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า confirmation bias หรือการมองหาแต่สิ่งที่ยืนยันความเชื่อลบของตัวเองจนลืมความเป็นมนุษย์อย่าใช้ชีวิตเหมือนกวินที่ถือผู้กันแห่งคำพิพากษาเพราะบางครั้งสิ่งที่น่ากลัวกว่าคนโกหกคือคนที่ไม่เหลือความเมตตาในหัวใจเลย